This is a man-made reservoir located high on the Khao Yai Thiang Ridge. Water is stored here in large volumes. But for the people who live below, it remains out of reach. เขามันแล้งมาตั้งแต่คือที่อยู่มันไม่มีน้ำมาแล้วล่ะเพราะว่าที่ชาวบ้านใช้คือน้ำมันจะผุดมาจากมันมีเขาเรียกอะไรนะตาน้ำมันผุดมาจ้ะมันก็เลยแบบทำยังไงก็คือมันไม่มีน้ำ Water in this remote mountain village has always been scarce. เขาก็อยู่แบบธรรมดาแหละชาวบ้านเหมือนชาวบ้านธรรมดานี่แหละอยู่กันไม่มีอะไรทำเยอะไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกมันปลูกข้าวโพดนะคะส่วนใหญ่ But as energy needs around the neighboring towns grew, things started to change. As part of a power project, a hydropower dam was built high on the ridge of the mountain. ก็ความเจริญมันก็เข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวเพื่อสร้างโรงไฟฟ้าเขาเอาแผนที่เอาส่วนต่างๆมาแล้วทำ EIA จบเขาก็บอกเราก็ไม่ได้คัดค้านค่าเวรคืนเราก็ได้ทุกอย่างเราก็จบก็พอมาทำอ่างเราก็คิดว่าทำอ่างข้างบนนี้เราคิดว่าเราจะได้ใช้น้ำไงเพราะว่ามีอ่างข้างบนใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่ได้ให้ใช้ไง For the first time, there was water near the village, lots of it. But the water was not theirs to use. On the edge of Thailand's Korat province lies Khao Yai National Park. It is a landscape peppered with mountains and steep ridgelines. Mu 6 is one of several small villages located along the Khao Yai Thiang Ridge. Tao has spent most of her life on this mountain, living through the years before and after the reservoir arrived. Every day, they work around a system they are still trying to understand. เพราะที่เราทำพวกเกษตรพวกอะไรเราก็พึ่งฤดูฝนฤดูอะไรอย่างเงี้ยเอาค่ะก็พอมาทำอ่างเราก็คิดว่าทำอ่างข้างบนนี้เราคิดว่าเราจะได้ใช้น้ำไงเพราะว่ามีอ่างข้างบนใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่ได้ให้ใช้ไงเราต้องลงไปเอาน้ำจากในเหวอะไปทำน้ำจากดึงน้ำจากในเหวขึ้นมาใช้อะ2 ปีแล้วยังไงก็ไม่พอใช้น้ำไม่พอใช้เลยอะค่ะ From December to May, this mountain faces prolonged drought, and water becomes even harder to find. ตอนถามว่าตอนที่ว่าเขามาจะสร้างอ่างก็ชาวบ้านพื้นที่สร้างอ่างอาจจะเป็นพื้นที่เขาเรียกอะไรพื้นที่การเกษตรถามว่าได้ย้ายพื้นที่เพราะของเราหมู่บ้านของเราลงมาอยู่ตรงนี้หมดแล้วไม่คิดว่าจะมีอ่างขึ้นมาด้วยตอนนั้น To this day, Tao remains unsure why the water above her village is untouchable. เขาไม่ค่อยรู้เรื่องกันหรอกเขาแค่ตอบแค่บอกเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าตูดขึ้นมาแล้วมาพักแล้วใช่ไหมเวลาปล่อยลงมันเขาเรียกอะไรนะปล่อยลงว่าเป็นปั่นไฟใช่ไหมตอนดูดขึ้นต้องใช้ไฟดูดขึ้นมาก่อนแล้วก็ตอนลงก็ไปปั่นไฟเขาบอกว่าเราก็ว่าไปสำรองไว้ไปสำรองไฟไว้เวลาใช้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะชาวบ้านบอกอย่างไงเขาก็รู้เรื่องตามที่เขาบอกกันนั่นแหละถามว่าเข้าใจไหมเขาไม่เข้าใจหรอกเราก็ไปหาน้ำใช้แบบน้ำซับน้ำอะไรมาใช้กันอย่างเงี้ยค่ะก็ถามว่าพอใช้ไหมไม่พอใช้หรอกช่วงนี้ไม่พอใช้เลยถ้าฝนดีถึงฝนดีก็ไม่พอใช้เพราะว่า1พื้นที่บนเขามันเก็บน้ำไม่อยู่ 78-year-old Juk, a longtime resident of Mu 6, has been one of the more vocal villagers, raising concerns as the changes unfolded. ของผมก็มันต่อสู้กันได้ก็คือความยากจนที่เราอยู่บนเขาเราอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิด Juk was among those who first witnessed the changes brought by the reservoir and the uncertainty that came with it. ผมก็ทำไร่ทำนากันอยู่ทำสวนอยู่ก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งเขามาถามว่าให้เขาสร้างอ่างไหมเพื่อสร้างโรงไฟฟ้า
It was a period of confusion for the villagers. They knew their lifestyle and livelihood were about to change. เราเป็นยามเฝ้าแผ่นดินเขามาเล่นแร่แปรธาตุเอาธรรมชาติของเราไปขายเป็นฟืนเป็นไฟแต่พวกเราอยู่เฝ้าแผ่นดินนี่ได้อะไร For Juk, the logic is simple. A massive reservoir was built above the village. Yet the people living right beneath it were still left searching for water. Khao Yai National Park is one of Thailand's renewable energy sites, where hydropower and wind come together in a single landscape. Near the edge of Khao Yai National Park lies the Lam Takong Dam. The Lam Takong Dam operates on a two-reservoir system. A lower dam holds water at the base, while a second reservoir sits 400 meters above on the Khao Yai Thiang mountain. Water is pumped to move between the two reservoirs to generate power. Chalamchai Kongwang, an engineer at the power plant, monitors a system designed to move water in both directions. นะครับผมมันจะต่างกับเขื่อนอื่นประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเป็นการยืมน้ำมาผลิตไฟฟ้าอย่างเดียวมันจะไม่สูญหายไปไหนนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีอันหนึ่งนะครับผมการที่จะเป็นแบตเตอรี่ก็คือหมายถึงว่าเราเหมือนกับเราชาร์จเก็บไฟไว้ถูกไหมแล้วเราจะไปใช้ตอนช่วงไหนช่วงที่เราต้องการถูกไหมครับ The upper reservoir of the Lam Takong Dam began operations in 2004, becoming one of the country's most advanced pumped storage hydropower systems. The advantage of the system is that when electricity demand is low, surplus power is used to forcefully pump water uphill into an upper reservoir. When demand rises, that water is released back down through turbines, generating electricity within minutes. คือตอนนี้ที่เราดีไซน์ไว้ของอ่างเก็บน้ำตอนบนเนี่ยก็อยู่ประมาณ 9.9 ล้านเนาะนะครับผม 9.9 ล้านแต่อ่างล่างเราเนี่ยถ้าอยู่ในปริมาณที่เขาเรียกว่าเต็มประมาณ 3-400 ล้าน 10 million cubic meters of water in the upper reservoir are enough to fill around 4,000 Olympic-sized swimming pools. With a capacity of 1,000 megawatts, the dam stores energy to power roughly 1 million homes. However, for some of the villages in the mountains, the issue is not power, but access to water. Electricity from the Lam Takong Dam feeds into the wider grid, powering homes and cities across northeastern Thailand. The upper reservoir was built as part of a pumped storage system, designed to store and release energy when required. Electricity Generating Authority of Thailand, or EGAT, oversees power generation at the Lam Takong Dam. ส่วนนี้เนี่ยจะเชื่อมต่ออยู่กับระบบกริดอยู่แล้วนะครับถ้ามีความต้องการใช้ไฟก็สามารถที่จะเดินเครื่องส่งจ่ายพลังงานเข้าไปในระบบได้ทันทีพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยในปัจจุบันนะก็ยังพึ่งพาเชื้อเพลิงจากฟอสซิลค่อนข้างมากนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะฮะในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในปัจจุบันก็มีการรับนโยบายในเรื่องของการที่จะลดการพึ่งพาจากการผลิตพลังงานฟอสซิลลงIn 2024, around 85% of Thailand's electricity was still generated by fossil fuels, above the global average of 59%. By 2037, Thailand aims to source 51% of its energy from renewable sources.
ลังงานในส่วนนี้เนี่ยที่มาจากวินเทอร์ไบน์หรือว่ามาจากโซล่าเนี่ยนะครับเป็นพลังงานที่ค่อนข้างมีข้อจำกัดนะฮะอย่างเช่นโซล่าเนี่ยถ้าสมมติว่าในช่วงที่แดดน้อยหรือว่าในช่วงกลางคืนนะฮะโซล่าซึ่งมีค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะหายไปนะครับในขณะเดียวกันในส่วนของวินเทอร์ไบน์เนี่ยถ้าลมไม่มาหรือลมไม่มีในช่วงนั้นนะฮะพลังงานก็จะหายไปในส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำให้ระบบส่งเราเนี่ยก็เรียกว่าเป็นมีความต้องการพลังงานไฟฟ้าเข้าไปเติมในระบบนะฮะซึ่งโรงไฟฟ้าพลังน้ำของเราเนี่ยสามารถที่จะเดินเครื่องขึ้นเติมหรือว่าเสริมระบบในส่วนนี้ได้ทันทีครับก็ถือว่าถ้าเกิดไฟดับในนครราชสีมาทั้งหมดโดยไฟฟ้าลำตะคองชลประทานพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะซัพพลายให้จังหวัดนครราชสีมาได้ทั้งหมด Hydropower may be the most reliable of Thailand's renewable sources. But at Lam Ta Kong Dam, controlling water is not just about power. The Lam Ta Kong Dam was built in 1974 to supply water for irrigation and daily use. It only began generating electricity when the upper reservoir began operations in 2004. The water in the lower reservoir is managed by the Royal Irrigation Department. From agriculture to households, the department decides on how water is stored, distributed, and used, including the supply needed for electricity generation. วัตถุประสงค์ของเขื่อนทีแรกก็คือเพื่อการเกษตรก่อนเลยแต่พอชุมชนขยายตัวขึ้นนะครับเราก็มาพิจารณาเป็นน้ำอุปโภคบริโภคก่อนประปาเองที่แหล่งชุมชนเองเวลาเขาใช้น้ำเขาใช้วันละ100,000 กว่า140,000 150,000 That's enough to supply water to tens of thousands of households each day. However, since the upper reservoir was created, the water must now be shared for power generation. และทางการไฟฟ้าเนี่ยเขามีข้อตกลงนะครับคือสูบน้ำจากเขื่อนนะครับเพื่อที่จะไปไว้ที่เขาเยเที่ยงเพื่อที่จะปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าลงมานะครับช่วงไหนที่ว่าการใช้กระแสไฟฟ้าน้อยเขาก็จะสูบน้ำขึ้นไปข้างบนพอหลังจากนั้นก็จะปั่นลงมาเพื่อที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าBut the priorities are clear. Water for consumption is always number one. 20 ปีหรือ 30 ปีที่แล้วเนี่ยน้ำเพื่อการเกษตรต้องมาอันดับหนึ่งเพราะตอนนั้นชุมชนยังน้อยอยู่อันนี้พอชุมชนขยายตัวนะครับความต้องการของน้ำเพิ่มขึ้นแต่แหล่งน้ำเรายังเหมือนเดิมยังมีจำกัดเพราะฉะนั้นเรื่องการใช้น้ำเนี่ยเราก็เลยต้องมาจัดความสำคัญใหม่ priority ใหม่เกือบ10 ล้านดูที่ว่าเดือนนี้เราอาจจะนะครับโดยที่ว่าอันหนึ่งก็คือน้ำอุปโภคบริโภคอันที่2ก็คือน้ำรักษาระบบนิเวศแล้วก็3ก็คือน้ำเพื่อการเกษตร4ก็คือเพื่อการอุตสาหกรรมหรือของการไฟฟ้าThe water here is controlled to ensure everyone benefits, especially during dry seasons. นะครับนี่คือช่วงฤดูฝนและหน้าแล้งเราก็จะปล่อยเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องทางที่อยู่ด้านท้ายเขื่อนด้วยนะครับปีที่แล้วตอนที่น้ำแล้งเนี่ยน้ำอยู่ที่ประมาณ 20% กว่านะครับตอนนั้นเราก็พยายามส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคหรือเพื่อการประปาแต่จะมีเกษตรกรบางส่วนนะครับที่ว่าต้องการน้ำเพื่อทางการเกษตรแล้วก็ต้องมีทำข้อตกลงไปคุยเราไม่ได้ว่าห้ามนะครับว่าคุณห้ามเอาน้ำเนี่ยไปใช้เพื่อการเกษตรแต่คุณเอาน้ำเนี่ยก็คือคุณพิจารณาจากแหล่งน้ำของคุณด้วย The lower reservoir's water supports a vast network of farms and communities across the region. However, villages like Mu 6 sit outside that system, too high and too remote to be connected to the water system. Pornpan, the village headman, was among the first to realize that farming alone could no longer sustain Mu 6. ชาวบ้านก็จะมีการปลูกมันปลูกข้าวโพดทำไร่ทำสวนครับที่นี่นะครับพอมีการไฟฟ้ามาเวียนคืนที่นะครับแล้วก็มาสร้างอ่างสร้างกังหันลม Pornpan
Yupan saw an opportunity to transition Mu6 towards a new economy, tourism. คณะกรรมการเข้ามาประชุมพอประชุมเสร็จนะครับว่าอยากมีการค้าขายอยากทำสองแถวนะครับก็ผมก็เรียกประชาสัมพันธ์ออกหอกระจายข่าวให้ชาวบ้านมาลงรายชื่อใครอยากจะค้าขายใครอยากจะทำสองแถว The two-row passenger van, or songtaos, are used to ferry visitors around the area. ก็มีการมาค้าขายทำมาหากินเรื่องจักรยานบ้างจักรยานก็มาประมาณ 5-7 จักรยานได้จักรยานครับผมก็มาทำจักรยานเพิ่ม แล้วก็รับคนในชุมชนขึ้นมาทำงานจัดการบริหารที่นี่ครับก็เริ่มจักรยานเริ่มแรกตั้งแรกเลยก็คันละ 30 บาท แล้วก็จ้างพนักงานวันละ 300 รายได้เราเพิ่มขึ้นนะครับจากได้ปีหนึ่งก็ช่วงแรกๆปีหนึ่งประมาณ 3-4 หมื่นแต่ตอนนี้ก็เดือนหนึ่งตกเป็นล้านรายได้ของจักรยาน With towering wind turbines and the upper reservoir above, energy infrastructure here has become part of the attraction. ซึ่งมีคณะกรรมการยูนิโก้นะครับลงมาประเมินนะครับจนสถานที่ของเราได้ผ่านเป็นแหล่งท่องเที่ยวของโคราชจิโอพาร์คระดับโลกครับ While new income from tourism trickled in for Mu6, some farmers would soon find that what they sacrificed would not be so easily replaced. แต่ตอนแรกก็มาสร้างอ่างก็มันก็เป็นปัญหากันอยู่มีม็อบมีอะไรกันมาอยู่มาประท้วงมาอะไรกันอยู่อะค่ะเพราะว่าบางส่วนเขาก็ไม่เห็นด้วยมาเพราะว่าหนึ่งคือการขึ้นมาก็เขาเรียกว่ามาพัดสร้างอ่างตนคือชาวบ้านเนาะเวลาการระเบิดอะไรมันเป็นควรเป็นแล้วก็พื้นที่ทำกินเราก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ผลกระทบจริงก็คือกระทบแค่คนที่มีพื้นที่ทำกินอยู่ข้างในคือพูดอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนชาวบ้านเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาไงคือเราไม่รู้ว่าข้างนอกเขาทำงานแบบว่าเขาเข้ามาแล้วเขาแบบคนนึงก็มาพูดว่าจะให้อย่างงู้นอย่างนี้แล้วไม่เป็นตามคำพูดอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำการให้ประท้วงอะไรขึ้นมา Those unclear commitments would eventually push some Mu6 villagers from adaptation into confrontation. Near the edge of the Khao Yai National Park in northeastern Thailand, electricity from Lam Takong feeds into the national grid, powering homes and cities across the region. But the reservoir above Mu6 was built to store energy, not supply the village. And the water that feeds the system is managed through agreements set below the mountain. While the upper reservoir helped solve a growing energy problem, some villagers felt they had sacrificed far more than they had received in return. For villagers like Juk, the only way forward was to protest. ผมก็เข้าไปพบกขออีกน้ำไม่ได้ใช้ก็ไปขอบอกว่าในงั้นเดี๋ยวผมจะขอเอาชาวบ้านมาอาบน้ำแล้วก็เอารถมาบรรทุกน้ำที่นี่ขึ้นไปใช้ข้างบนได้ไหมเขาก็บอกเอาอย่างนั้นเราจะจัดการให้โดยให้รปภเป็นคนจัดการแล้วก็พอเราก็กลับขึ้นมาเขาก็วิทยุมาให้รปภไปเปิดชาวบ้านก็ได้ใช้จนกระทั่งนายอำเภอมาสั่งปิดThe construction of the upper reservoir was a major undertaking. The project began in the late 1990s and continued over several years as part of a large-scale pumped storage hydropower project. The system required extensive excavation and engineering across the mountain ridge. ทีนี้เวลาระเบิดทีมันจะสีเหลืองคุมทั้งหมดเลยแล้วเวลาฝนตกลงมาปุ๊บมันก็จะชะล้างลงมาแหล่งน้ำชาวบ้านก็จะเอาน้ำตัวนั้นมาหุงข้าวแล้วมากวนสารส้มแล้วก็เอาดื่มให้มันใสแล้วก็ดื่มกันทีนี้ก็เกิดโรค
ท้องร่วงโรคท้องเดินโรคต่างๆโรคหอบโรคต่างๆกันขึ้นมาคือเราก็พยายามที่จะขอใช้น้ำข้างบนอ่างอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าในตอนที่กำลังคือเราขอมาตลอดแล้วมันไม่ได้เราคือต้องหาข้อยุติข้อตกลงกันก่อนเราก็ต้องหาน้ำให้ชาวบ้านใช้ก่อนเราก็ต้องมาหาวิธีก่อนนะคะเรารอไม่ได้ที่จะถ้าเกิดเรารอเขาเราก็ชาวบ้านเขาก็ไม่มีน้ำใช้อะค่ะ The confrontation gave way to negotiation, and the village built their own water pump system, alongside EGAT's expertise and support. ชุมชนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ของออมสินงบประมาณส่วนหนึ่งก็ของออมสินแต่ส่วนหนึ่งก็ของชุมชนนั่นแหละค่ะคือเราช่วยพอออมสินเข้ามาทำให้ก่อนแล้วก็ต่อยอดด้วยชุมชนเพราะว่าไม่พอเพราะว่ามันใช้งบประมาณเยอะของออมสินช่วยมา4,500,000 Powered by solar panels, the system is run and managed by the community. เปิดเป็นโซนเพราะของเราอ่ะอันนี้นี่1 สเต็ปเนาะขึ้นมา1 สเต็ปแล้วก็ไปที่ศาลาหมู่บ้านอีก1 สเต็ปสเต็ปตรงศาลากลางหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็จะดึงไปที่ถังประปาแล้วถึงปล่อยให้ลงมาได้แต่โซนข้างบนเราก็จะดึงขึ้นไปทางวัดอีกถึงได้ใช้ทั่วถึงกันนะคะ The supply still has to be carefully rationed at all times. แต่ก็ช่วงถ้าวันธรรมดาเนี่ยก็จะเปิดจะช่วงเย็นประมาณสัก3 โมงเย็น4 โมงเย็นก็จะเริ่มเปิดกระจายเป็นซอยก่อนพอเต็มซอยแล้วเพราะว่าน้ำของเราเนี่ยดึงขึ้นมาไกลแล้วไปที่เก็บสต๊อกมันก็ไม่ค่อยพื้นที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่น้ำก็เลยอาจจะไม่พอกับชาวบ้านถ้าเราเปิดทั้งวันทุกแบบเปิดเลยอ่ะมันไม่ไหว This is how Musix sustains itself today. About 20 kilometers down the hill from Musix is Mu 1. While Mu 1 sits closer to the lower reservoir, it remains beyond the reach of the dam's water supply. So they too had to build their own water pump system. ทางคณะกรรมการก็เลยทำโครงการตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปเสนอแล้วก็มาคุยกันว่าเรามีเขาเรียกอะไรนะเรามีน้ำขูดจากเรามีแหล่งน้ำเราจะทำไงดีเราจะได้แหล่งน้ำตรงนี้มาใช้ในหมู่บ้าน PUE is part of a committee that helped Mu 1 turn the existing water source into a community-run system, much like Mu 6. อันนี้คือประธานชุมชนนะคะลุงจบเพนเขตวิทย์เป็นประธานชุมชนของชุมชนที่1นะคะแล้วก็เป็นคนที่ดูแลประปาภูเขานะคะก็จะดูเกี่ยวกับเป็นการซ่อมบำรุงแล้วก็ดูโซนท่อน้ำต่างๆในหมู่บ้านนะคะก็ Pipes were laid by hand across steep terrain and dense forest, linking a distant spring to the village below. ที่มาก็คือการจัดสรรของงบประมาณตัวนี้ก็คือมาจากทางกปภนะคะมีรอบผลกระทบก็คือ2 ล้านบาทนะคะแล้วคราวนี้ทางชาวบ้านนะคะก็สนับสนุนบางคนก็เขาเรียกอะไรเขาเรียกสนับสนุนเป็นเงินเหมือนเอามารวมกันได้ประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วก็ลงซื้อมิเตอร์แล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะก็ถึงได้มีน้ำใช้ทุกวันนี้ค่ะ Today, every household in Mu 1 is connected to this DIY system. เป็นไงบ้างคุณยายชมขายของดีไหมช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีแล้วน้ำเนี่ยที่ใช้ล้างจานเนี่ยน้ำไหลแรงไหมช่วงนี้ ไหลไม่แรง ไหลไม่ค่อยแรงเนาะค่ะก็ด้วยความที่ว่าพอได้เป็นคณะกรรมการแล้วนะคะกองอ้นนะคะแต่รู้นั้นก็ว่าหนูเป็นกรรมการใหม่แล้วนะเราทำยังไงให้ในชุมชนที่1มีกิจกรรมนะคะได้แล้วก็จะมีรายได้ก็จะมีบางกรณีนะคะเวลาถ้าสมมติว่าน้ำไม่พอก็จะมีทางหมู่10นะคะที่เขาขาดน้ำนะคะก็จะมาขอซื้อน้ำก็มีค่ะแต่ทางไฟฟ้าเขาก็เคยแนะนำมาว่าชุมชนที่1ออกรถเขาเรียกรถน้ำดีไหมเพื่อจะได้วิ่งน้ำไปขายหมู่10อะไรประมาณนี้ค่ะ What began as a response to scarcity became a unique local enterprise. ในเดือนที่แล้วนะคะที่คำนวณมาเดือนนี้ได้ประมาณ 15,800 บาทนะคะเราก็จะหักค่าแรงค่าดำเนินการนะคะ 5,000 บาทเราก็จะได้เงินเข้าบัญชีในชุมชนประมาณ 10,000 บาทต่อเดือน Today, Mu 1 supplies water to various events and functions, including to government agencies like EGAT.
Across Thailand, different landscapes require different solutions, and not all energy systems are built the same way. คือในเรื่องของความเหมาะสมมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละที่ด้วยนะครับอย่างเช่นพื้นที่ที่ยังพอมีภูเขาสูงหรือว่ามีความแตกต่างของโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่เราอาจจะทำอ่างเก็บน้ำตอนบนได้หรืออ่างเก็บน้ำตอนล่างได้เงี้ยเราก็สามารถที่จะทำโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับได้โซล่านะฮะถ้าทำเป็นโฟลติ้งนะครับก็ใช้ในส่วนของพื้นผิวน้ำซึ่งนะครับแต่ในเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆเราก็ต้องพยายามดูแล้วก็ติดตามเป็นมอนิเตอร์ดูว่าจะมีผลกระทบอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้ครับ 5 hours northeast of Korat, the Ubol Ratana Dam was built to generate power while ensuring the survival of the communities living beside it. Bantalat village is located in northeastern Thailand, along the shores of the Ubol Ratana Dam. As village head of its roughly 500 households, Samrit Tepchue has seen how the dam reshaped not only the shoreline, but the work that sustains life here. แล้วก็อาชีพชุมชนก็ทำการประมงส่วนใหญ่เกษตรกรรมก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าอาชีพประมงประมาณ 70% ตอนยังไม่มีเขื่อนก็เป็นอาชีพทำเกษตรนะครับทำนาทำไร่ทำนา But that changed very quickly as electricity from the dam powers the region. A new way of making a living emerged for the communities around it. ผมก็มาทำเขตอนุรักษ์พันธุ์ป่าประชามิสุขที่บ้านท่าลาดแห่งนี้นะครับก็ในเรื่องของชุมชนรอบเขื่อนนี่ก็คือในบางหมู่บ้านโดยเฉพาะอย่างบ้านท่าลาดเนี่ยก็คือไม่ค่อยมีที่ทำกินไม่มีที่นาจะมีก็มีส่วนน้อยส่วนใหญ่ก็จะพอต้องหาอาชีพ Fishing gradually became the primary livelihood here, supported by IGAT and the community. เพราะว่าการทำประมงเนี่ยก็จะมีการทำรายได้ให้สูงค่อนข้างดีกว่าการทำนาก็เลยเกิดการพัฒนาเครื่องมือในการจับแต่ก่อนก็จะจับกินแล้วก็จับขายในวงแคบๆในรัศมีใกล้ๆจับช่างตัวเดียวตอนแรกก็เป็นเขื่อนจับปลาธรรมดาแล้วต่อมาก็มีฝ่ายกฟผ.หรือว่าฝ่ายไฟฟ้าเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละกฟผ.ก็มาสนับสนุนให้ทำที่สร้างบ้านให้ปลาอยู่เขาเรียกว่าเป็นเขตเป็นแนวเขตอนุรักษ์นี่ก็หาที่อยู่ให้ปลาอาศัยพอทำอนุรักษ์เสร็จปริมาณปลามันก็เพิ่มขึ้นเพราะว่ามันมีที่อยู่อาศัย Over time, fishing became a sustainable industry for the village. ชาวประมงส่วนใหญ่เนาะก็ออกไปจับปลาบางครอบครัวก็จับปลาก็เรามาให้ภรรยามาแปรรูปตากแห้งแล้วก็ส่งขายให้กับพ่อค้าที่เข้ามารับซื้อส่วนหนึ่งก็เอาไปขายให้เฒ่าแก่มาขายให้กันเองนะพอพ่อค้าเขามีขาเข้ามารับเอา The Ubol Ratana Reservoir has supported fishing in Bantalat for decades, turning the water behind the dam into a source of livelihood. At the same time, it remains part of the system that generates and stabilizes power across the region. As Thailand shifts toward renewable energy, water has become central to how power is stored and delivered. The Ubol Ratana Dam was built to generate power while supporting the communities living beside it. In 2024, it evolved into a hybrid system, combining water, solar, and battery storage to maintain a stable electricity supply as demand grows. คือว่า
เป็นแห่งแรกของประเทศไทยของเอเชียเราก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยในเรื่องของไฮบริดตัวสารจาก3แหล่งพลังงานเนี่ยมีเกิดขึ้นที่เขื่อนโบรัสนี่แหละเป็นแห่งแรกนะครับ Engineer Ekawat Uttarasi is part of the team responsible for maintaining the dam's hybrid power. Energy Storage เนี่ยที่เป็นแบตเตอรี่เนี่ยมาเป็นตัวจัดการทางด้านพลังงานให้นะครับคือในเรื่องของการจัดการพลังงานนะครับในเรื่องของตามที่ระบบต้องการเนี่ยก็คือเสถียรภาพตอนนี้เราอยู่ที่โรงไฟฟ้าเขื่อนโบรัสนะครับด้านในโรงไฟฟ้านะครับชั้นที่เราอยู่นะครับเราเรียกว่าชั้น Generator 4 นะครับซึ่งในชั้นนี้นะครับเป็นชั้นที่ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับโดยโรงไฟฟ้าเขื่อนโบรัสนะครับเรามีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทั้งหมดอยู่3ยูนิตนะครับมีกำลังผลิตนะครับcapacity เนี่ยยูนิตละ 8.4 เมกะวัตต์นะครับดังนั้นในแผนเราเนี่ยสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับมีกำลังผลิตไฟฟ้า 25.4 เมกะวัตต์นะครับ With a capacity of approximately 25 megawatts, the plant can power 20 to 30,000 homes. During the day, sunlight carries much of the load. When clouds pass or demand rises, batteries respond instantly. Hydropower no longer carries the load alone. Solar, storage, and turbines respond in sequence. Across the surface of the reservoir, rows of floating solar panels sit on the water, where the surface helps keep them cool, making them more efficient. ให้เป็นแนวเป็นกลุ่มนะครับเราเรียกว่าเป็นสตริงนะครับ1สตริงจะมีทั้งหมด31แผ่นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะรวมประมาณ18สตริงซึ่งเป็นพลังงานไฟฟ้า DC เป็นกระแสตรงนะครับเข้าไปยังตัวอินเวอร์เตอร์นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขามีหน้าที่ในการแปลงไฟฟ้ากระแสตรงให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับThe Ubal Ratana Dam covers about 480 square kilometers, but the floating solar panels take up only a tiny fraction of it, less than 0.2 square kilometers. ชาวประมงที่ใช้พื้นที่อ่างเก็บน้ำในการประกอบอาชีพเรื่องของการหาปลานะครับดังนั้นเขามีความจำเป็นที่จะต้องเดินเรือขนาดเล็กนะครับเรือประมงมาผ่านมายังบริเวณเลาะเรียบภูเขานี้มาThe design also ensured that the connecting cables are submerged, so they don't get entangled with fishermen's small boats. But the success of long-term operation also depends on cooperating with the communities around the reservoir. Beyond the dams, the control of water has also reshaped the rivers themselves. Pra Patihan is a monk at the Wat Ba Amnuipon temple. He helps watch over a wildlife sanctuary along a forested stretch of the Lam Takong River, where nature is still protected amid the temple grounds. แล้วมันเป็นเขตอภัยทานญาติโยมก็ช่วยกันดูแลสัตว์มันก็เลยมาอยู่ที่นี่ไม่มีใครมารบกวน The Chinese water dragon, or takong as it's known locally, is a reptile that can grow up to 90 centimeters long. Named after the river it used to populate, the takong today survives only in pockets like this. ตะกองมันก็ชอบอยู่ในแหล่งพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ติดน้ำเพราะเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างๆอย่างนี้แล้วก็จะมีพืชมีสัตว์ให้เขาได้ดูแล But when rivers are dammed for hydropower, water levels are actively controlled, which changes the habitats of these animals.
ถ้าเกิดว่าเหตุผลที่ตะกองลดลงก็คือว่าถ้าเกิดเขายังอยู่ในสถานที่ของเขาก็ไม่นั่นแต่ถ้าเกิดออกนอกสถานที่วัดไปแล้ว บางทีก็มีการรบกวนของมนุษย์ เมื่อก่อนนี้ตะกองก็เยอะอยู่ แต่ตั้งแต่ที่ว่ามีมนุษย์เข้ามารบกวนสถานที่ตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงไปตะกองเขาก็จะลดจำนวนลง For now, only the monks here have spotted these elusive creatures. ตะกองนี่เขาจะเช้าจะออกมาพึ่งตัวพอถ้าเกิดช่วงบ่ายนี่เขาจะลงมาหากินที่พื้นแต่ถ้าเกิดเขาระแวงนี่หรือว่ามีอะไรตกใจเขาจะกระโดดลงน้ำเลย As Lam Ta Kong embraces new technologies to generate and store power, the river it depends on has been fundamentally reshaped. Here, the temple has become a refuge protecting what is left. On the flip side, life on Khao Yai Tiang Mountain has invited tourism to support its growth, along with new businesses. ตอนนี้ประมาณรีสอร์ทก็ประมาณ 50-60 รีสอร์ทได้ที่บนเขาใหญ่เที่ยงครับตอนที่มานี่ก็ประมาณไม่แน่ใจก็ประมาณ 10-20 รีสอร์ทได้ครับ Sa Tampila is the manager of a homestay in Mu 6 and has witnessed the rise of domestic tourism in the past years. ก็ตอนผมมาใหม่ก็บนอ่างก็มีแค่อ่างเก็บน้ำแล้วก็มีกังหันลมแค่2ตัวทีนี้พอผ่านไปสักพักตั้งแต่ปี 2555 ถึงปัจจุบันนี้ครับก็มีกังหันลมเพิ่มขึ้นอีก 12 ตัวแล้วก็มีชมรมของการปั่นจักรยานรอบอ่างอีกครับทีนี้ให้อ่างเก็บน้ำก็มีชื่อเสียงขึ้นมาดังขึ้นมาจากโลกโซเชียลด้วยครับประมาณนี้ครับ But tourism would only matter if the village could benefit from it. เราคือทางชุมชนน่ะเราไม่มีแหล่งทำมาหากินเรามีแค่อ่างพักน้ำเราก็มาคุยกันกับทางไฟฟ้าว่าเราจะทำยังไงให้ชุมชนมีรายได้ทางขึ้นมาก็เป็นลูกรังเราก็เลยปรับเปลี่ยนมาทำไอเนี้ยทำจักรยานกันดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ The bicycle path gives tourists a way to experience Khao Yai Tiang while providing the village a small but steady source of income. คือเช่าชั่วโมงละ40 บาท 40 บาทมันก็พอได้ของชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือคือแบบ Tao also helps manage Mu 6's Community Development Fund. มีส่วนหนึ่งที่เราเป็นการกุศลแล้วก็เด็กในหมู่บ้านของเราก็จะให้ทุนของเด็กอะค่ะแล้วก็จะมีตอนปีนี้ก็จะเป็นผู้สูงอายุ70 ปีขึ้นไปแล้วก็จะมีสวัสดิการให้ The deeper value of Mu 6's new economy was in giving the village more say over how prosperity was shared. That shift is also happening in Bantalat, where access to electricity has made it possible to turn labor into a well-oiled production. พอมีปลาเพิ่มขึ้นเยอะคราวนี้มันก็จะมีกลุ่มพ่อค้าคนกลางมารับแล้วก็มีพ่อบ้านไปหาปลาแม่บ้านก็ยังว่างอยู่ก็มานั่งคิดกันว่าทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มขึ้นคราวนี้คุณแม่บ้านผู้หญิงเนี่ยก็จะทำการแปรรูปเช่นทำปลาแดดเดียวตากแดดให้พ่อค้าคนกลางรับไปขายเราต้องล้าง3 น้ำล้างน้ำสะอาด3 น้ำ3 ครั้งเวลาล้างก็ต้องล้างท้องตรงท้องเนี่ยท้องปลาไม่ให้มีเลือดนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็ตรงเหงือกล้างให้สะอาดไม่ให้มีโคลนไม่ให้มีเมือกนะคะ Machinery has shortened one of the most time-consuming parts of the process. เมื่อก่อนเรายังไม่มีเครื่องจักรเราก็ใช้วิธีนวดเองเราทำเองอย่างเงี้ยเราใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะเสร็จแต่เรามาใช้เครื่องจักรเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปบดก็เป็นตัว
เป็นตัวเพื่อให้มันเป็นปลาส้มอะค่ะให้มันให้ตัวปลานี่อ่อนนุ่มเพราะว่าเราก็คือเมื่อก่อนยังไม่มีกลุ่มใช่ไหมครับมีแต่สามีเนาะมีแต่สามีหามีรายได้คนเดียวแต่ตอนนี้เราก็มีรายได้ช่วยเหลือได้ด้วย The cooperative grew beyond the village economy. พัฒนาเครื่องมือมาแล้วก็หาพ่อค้าคนกลางก็ค่อยๆขยายตลาดไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไปก็ไม่ได้ตูมตามมาทีเดียวก็ขายทีละนิดละหน่อยก็จากนั้นพอคนเริ่มรู้จักเยอะมันก็ยอดขายมันก็เพิ่มตามมาเรื่อยก็ขายทั่วประเทศอะค่ะจะมีขายออนไลน์ด้วยขายที่หน้ากลุ่มเราด้วยแล้วก็มีพ่อค้าคนกลางมารับที่กลุ่มด้วยส่งออกนอกในส่งแต่ว่ามันต้องเป็นแบบคือยังไงคะมันเป็นอาหารสดเนาะชีวิตก็เปลี่ยนไปค่ะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเราก็มีกินมีใช้มากขึ้นชีวิตดีขึ้นสามารถส่งลูกเรียนได้ For the people of Bantalat village, the reservoir created more than a source of power. It reshaped how people could make a living. จริงๆกฟผมีภารกิจแล้วก็หลักก็คือเรื่องของผลิตพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนที่เป็นเรื่องของ License to Operate การที่จะผลิตพลังงานไฟฟ้าได้มีความมั่นคงแล้วก็ได้รับการยอมรับเนี่ยการที่จะดูแลชุมชนก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับตัวอย่างเช่นที่อุบลรัตน์ก็จะมีเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อ่างแล้วก็เรื่องของอาชีพตัวอย่างเช่นอาชีพจากประมงจากการแปรรูปอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นที่ลำตะคองเราก็มีเรื่องของอาชีพจากการท่องเที่ยวที่เขาดีเที่ยงอะไรประมาณนั้นครับผมก็กลายเป็นว่ากฟเนี่ยพัฒนาแหล่งพลังงานก็คือได้ไฟฟ้าแต่ว่าชาวบ้านได้ตังค์จากการท่องเที่ยวอะไรประมาณนั้นครับผมก็อยู่ด้วยกันได้ The reservoir brought more than electricity. It created new work, tourism, and business opportunities, part of a continuing shift in how the villagers live alongside the dam. พอไฟฟ้าเข้าก็ความเปลี่ยนแปลงมาเลยครับจากเริ่มมีไฟฟ้าเข้ามีถนนคอนกรีตไปลาดยางมะตอยครับลาดยางให้เมื่อก่อนคนที่ไม่มีงานทำนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมีงานหนึ่งเนี่ยคน10 คนต้องแย่งงานกันทำต้องแบ่งงานนะไม่ใช่ว่ามีงานมาปุ๊บเนี่ยจะได้ทำทั้งหมดในหมู่บ้านไม่มีคนในหมู่บ้านต้องไปหางานข้างนอกทำแต่ตอนนี้มีแต่งานแต่ไม่มีคนทำงาน รายได้ที่ดีขึ้นเจริญขึ้นมากเลยครับ However, as the village headman, Pornpan still finds himself in a fix from time to time. ถ้ามีชาวบ้านมาปรึกษาเราก็จะจัดตั้งทีมงานคณะกรรมการหมู่บ้านประมาณทั้ง10 คนลงไปหาเขาข้างล่างไปหาอีเกียรติข้างล่างเพื่อเอาความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยไปคุยมันก็มีพูดเหมือนกันว่าน้ำอยู่บนหัวแต่เอามาใช้ไม่ได้เขาก็พูดอยู่ก็มีครับแต่เราก็ต้องคือยังไงล่ะมันก็ชาวบ้านก็มาบีบผมเหมือนกันแต่เราก็ให้คุยกับเขาว่ามันเอามาใช้ไม่ได้ก็บอกข้อตกลงระหว่างกรมชลกับการไฟฟ้าที่จะทำอ่างตัวนี้ขึ้นมา The arrangement shapes how water is stored, released, and shared. And for those living with the system, it has also reshaped the future of the village, one that some have gradually learned to embrace. ก็จะมีได้เลี้ยงโคเนื้อได้เลี้ยงสัตว์ก็เลี้ยงสัตว์มาก็พื้นที่มันก็ไม่มีเยอะเพราะว่าพื้นที่ของเรามันเป็นเขาเนาะเขาแค่นี้ก็ไม่ได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะออกไปทำงานนอกบ้านกันแล้วก็รับจ้างส่วนใหญ่รับจ้างก็เลยปรับเปลี่ยนไป Dao adapted too. And when the lights come on, what flows is not just electricity, but a balance negotiated between power
and the people who live beside it.